แห่ซื้อแบบซื้อออนไลน์นะนี่อยากเสื้อหัดเครื่องเสื้อควายนี่วะของแกกวะวาแล้วนะบัตรใดบัตรนั้นนะบัตรดีนี่นะไปหาเขาดูเบิ่งทุกคนสภาพส่วนกับผมมีหน่อยส่วนนี้แหละเราจะเอารถขึ้นได้ว่าจะผ่านได้แล้วรถยังไม่ได้สบายดีตอนแรงมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกนะทุกคนเนาะที่จะได้มาบ้านแห่เนาะทุกคนอันนี้นี่ก็คือมาลองละมากับหลายคนเลยพี่เมฆไอทิวไอเกตไอติงแล้วพอแสงคักบ่ที่จริงนะครับเรามานั่งลิ่นมานั่งกินนะมาอยู่นี่แต่ว่ามันบ่มีห่มอยู่นี่คันเฮาสามารถเฮ็ดห่มเอาเองได้นี่สบายไฟชีตมาต่างส่วนหลายก็เอาไม้ไผ่มาแล้วเอาผ้าบัดมากั้งได้อยู่สุดก่อนนี่ก็มากั้งมึงดูบ้านปะมึงไหมเกตเหรอป่าหางแดงเหรอประเด็นไฟเนาะบ้านเหเราว่าบ้านเหวเนาะเปลี่ยนจะเอาคอยเลยนะมืออาชีพก็ของแท้ก็ที่จริงนะที่จริงล้มกันนะไอ้เล่ที่ไปดำเลิกแล้วนี่ใส่ดำปลาไอ้เล่เทนี่นะถึงไอ้เล่เทอยู่ว่าฮอดมือมาข้าเจ้าจุดขี่รถมาเราบอกว่าโบได้ไปละครับไอ้เล่บ้านเขาเราบอกน้องไอ้นี่จันนะสุดท้ายถึกเทเดี๋ยวนี้นี่นะเลยถ่าพอทิกวานปุ๊บได้ดำปั๊บเลยวะปลาใหญ่นะเป็นไงน้ำเย็นอยู่วะบริเวณข้างนอกนั่นว่าสิกินปลาห้องบ่ใจดำปลามาห่อแต่กันเลยดำพร้อมแต่มันตื่นเนาะตอนนั้นนะตอนมาส่งได้หลายๆไอ้ติงว่าลงไปนี่โอ้อะว่าสันนี่แต่ข่อยกับพยายามฟังแล้วได้ยินค่อยๆเขาแซงกันเลยจอยวับลองหมานแต่มันตื่นนี่ก็พอแล้วนะตื่นโซ่อะเดี๋ยวนี่ตื่นดำๆนี่วะไปวานพากันไปวานอยู่นั่นเดวานเอาปลาดุกอยู่หนองอะไรพากันเฝ้าไปมื้อนั้นเฝ้าไปน้ำลึกมันค่ำละเอาปลาดุกไปนะเฮ็ดเงียปลาเคิงแห่นะเมื่อกี้ข้าเจ้าก็ได้ไปเล่นไฟหลายตัวเติบอยู่นะมื้อนี้ทานผู้ชมมันกันแล้วมองนี่แหละซิดเบ็ดโอ้ยพิลึกขนาดเบิ้งขนาดตอนเฮาอยู่นี่นะทุกคนตอนนั้นตัวมักไปซิดมางอยบนหินตัวนี้นี่แหละแกงไปพุ่นดีแต่พวกเกาะนะทุกคนบนเกาะบอกได้หลายแต่ว่าฮอนยามน้ำมันกระไหลดอกน้ำมันพัดบนอยู่นี่ป่ามันหลายฮะใหญ่ของข่อยนี่หรอบ่อีกอันนึงแล้วมันของอันนั้นของเขาไอ้อ้นออกมาที่
ตัวนี้โทรน้อยกับที่เนาะ แห่ซื้อดิซื้อแบบซื้อออนไลน์นะบ่สร้างสิว่า ไม่ดิเนาะบ่สร้างสิตอบบ่สร้างสิว่าแต่ว่าแถวนี้เขาก็คือสิว่าหลายอยู่ดอกแต่ส่วนหลักเขาไปทั้งลุมพุ่นโอ้แสดงว่าตอนน้ำมันขึ้นนี่เขาเจะก็ว่านลงนี่สิป่ามันก็เรียนอยู่แถวลุมนี่เนาะน้อยได้ละทั้งนั้น ขาวๆพุ่นแล้ว โอ้เขาเจ้ามานั่งซิดเบ็ดอยู่ลุมพี่ตี้นี่นี่บนนั่งนี่สบายเลยคือซีเมนต์มานั่งซิดเบ็ดย้อนลงข้างหน้าพอแหงละก็บ่ ลื่นหัวเลยบ่กล้าชวนกัน เอาใกล้ๆนี่แหละช่วงนี้เทศกาลวานแห่เนาะทุกคนไปขั้นว่าไปซิดเบ็ดนี่ยังบ่ทันอันน่ะพอปันใดเถอะตอนนี้คนก็มาหลายคนมาหลายอีหลีเลยถึกซวงมันขึ้นนะปู๊พิลึกพิโลมาตอนนั้นเกือบเต็มคุอันน่ะเขาจะจับพะน่ะมาถึกซวงเขามามันได้อีหลีหั่นน่ะโซนนี้หากำลังเริ่มแต่คนก็เริ่มมาหลายแล้วได้ล่ะของแท้อยู่เฮ้ยมานั่งงอยอยู่นี่แล้วทุกคนดนละที่แบบว่านั้นอันนี้แห่ตัวลงทุนเองเลยทุกคนเนาะได้มาวานปีกายนี่แล้วก็ปีนี้ได้เอามาอีกเนาะแต่พวกแซงอะไรฟุ้งให้ฟุ้งแห่แต่ว่าบางทีอาจจะได้เปลี่ยนแห่บ่ฮู้กันอาจจะเอาแห่พวกแซงกันเพิ่นสานเองบ่อันนี้น่าจะเป็นแห่สานจักรที่บ่ฮู้กันเด้ติดบ่ วันนี้ที่เอาตัวแห่เพิ่นนะเพิ่นเฮ็ดตัวนั้นนะทุกคนนะเป็นแห่เพิ่นนะสานเองคือสิคักอยู่นี่น่าจะแม่นบอสเขามานั่งซิดเบ็ดนี่เนี่ยทิวกินเดี๋ยวก็แม่นนี่แหละบนประจำบ่อยถึงบนหินตัวนี้แหละได้มาตัวนึง ปลาดำปะดำจักบาทเหรอไอ้เมฆฮะเดี๋ยวเอาเสื้อมัดเอวให้ เบอร์เลิกปันได้ตอนนี้เด้เบิ่งเขาเจ้ายังยางข้ามแต่ว่าวิวมันงามแฮงดิมีตรงเฮ้ยมันตื่นที่มันเลยอันน่ะไปอันน่ะแถวเจฝั่งนั้นฝั่งนี้ผมบ่เคยพากับมาบ้านจักเทื่อเฮ้ยเยอะจังเลยดิจริงๆข้ามไปฝั่งนั้นได้ป่ะเด้เขาเจ้าก็ย่างข้ามพุ่นดิแต่ว่าบ่อยากให้มันเปื้อนหลุดเครื่องเลยเอาก็นั่งหลังเลย ขึ้นอย่างกระดากระดอถอดนี่ไปแล้วเป็นสุดเปลี่ยนหัวโคนนี่มีหัวโคนนี่เขาใส่เนาะว่าลงไปให้ดูถูกบ่รับประกันเด้อแต่ว่าก็เยอะลอยน้ำมันแรงมากเลยนะแรงดีมันแล้วปลามันแห้งๆหมดอยู่หันวะข้ามไปพุ่นตัวสันโยนบ่ถึงกันแล้วโอ้ยทางนั้นก็ดำแล้วทางนั้นก็ได้ก็บ่ไอ้นี่มันเมื่อเขาดึงเสื้อให้วะมันเป็นหินหรือเป็นเลนนี่แหละบ่เลนเนาะน้ำไหลแห้งปะนี่มันก็เลนอยู่แต่ว่ามันแบบนี่โอ้ได้เลยดิขนาดปลานักเจียมทางนั้นหมันตัวนึงก็ได้ ปีแท้ไปฟังนั่นพุ่นน่ะแต่ฟังนี่ก็คักกันนะมันก็งามกันเนาะหมายมัน
วยคักบัดนี้นี่รถก็ออกบ่ได้รถคาโอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ตายพุ่นฝนก็มาพูนปะคักๆนึงมีแต่อันนั่นแหละเบิ่งกันนะคือสิให้อันนะคันมีรถเขาเจ้ามาดึงใครแน่เนาะพอสิมาตามห้อยกันแล้วนะเมื่อกี้นี่นะพอจากลัดฮะเดี๋ยวเอาไม้นี่ไปขุดโอ้ยนี่อย่างเสื้อหัดเครื่องเสื้อควายนี่วะ ใส่สเตย์ใส่แก๊กกันนะ นี่อย่างก็แก๊กวะ เอาตัวอันเขาเอามาดึงตัวนั้นตัวลากรถกันนะใส่ตัวเขามาลากรถเท่าไหร่ใส่ปี มี หัดใส่ยางแล้วก็หายอีกสายหนึ่งมาหัดใส่ยาง มีก็แต่มันสิอยู่รถนี่แหละ รถได้ปะมาทางรถ เบิ่งดูเมียนบอกไปบ้านท่าคนบ้านน่ะ ปฏิตายดำตื้นดีหลีวะบ่ได้ใส่โฟแต่แรกโอ้มากับไอ้ติงนี่เอา2เทื่อไอ้ติงมานำกัน สุดท้ายมันเป็นตาเลยเว้ยอันนี้มันเป็นตาแล้ว สายนี่วะ เฮ้ยน้อย มีแต่สายนี่แหละกับเสื้อควายนี่ ดึงแล้วคนนี้มาดึง มีแต่อันนี่แหละกับเสื้อควาย ตีน่ะนี่มันน้อยพวกนั้น นี่แม่นอัน ถ้าสเตย์ตัวนู้น3ทีวันนี้ตัวหายตัวนั้น อันนี้สายมาฮัดเครื่องอ่ะดิไปบ้านท่าเดี๋ยวขอไปเอานั่นก่อนเอาส่วนก่อนบางเทื่อกับให้รถคันนั้นมาดึงใส่กันแล้ว ดีได้เปียกมัดเลยตัว ฮะ ขับรถบ่เหม็นมันแหละ พี่เป็นยังไปเดี๋ยวสิเฮ็ดปลาทุกฝุ่นก็มาอีกวันนี้เฮ็ดมาทางเฮือประเดี๋ยววันนั้น เกือบผู้ใดนี่นะ เกือบมาใส่อีกประเดี๋ยวโอ้ยอยู่ในรถกันไปคักขนาดฝนก็ตกใส่ใจอีกประเดี๋ยว ขับเลย แจมเลย กลายเป็นผู้ประสบภัยทันที พอดีตีนรถเป็นบวกได้นี่นะโอ้ตายที่บ่ได้อยู่รถก่อนบ่ฮะ เอาเลยสิ่ง อยู่ก่อนซะ ต้องถอยแล้วก็ไปหน้าบันทึกเนาะ ไปแล้วก็ไปหน้าปันนึงเด้อสันเดให้ข้าเจ้าวานแห่ท่าเลยเนาะเดี๋ยวตัวสิหาทางแก้ไขเอาเบิ่งพี่เมฆป๊าดพี่น้องเบิ่งลิ้นข้ามไปฝั่งนั้นเลยก็คือที่บ่ได้ไปใส่ละมื้อนี้ตายละรถจักรเป็นจังได้บัดนี้ไอ้เมฆบ่ได้กลับเพื่อนบัดนี้ไอ้เมฆนะบ่ได้กลับเพื่อนบัดนี้รถกระค้าฝนกระตกรถค้าบัดนี้ฝนตกตลอดมักเองฝนนี่ก็ได้หายนะทางมีไม่มาพี่ติใส่โฟแต่แรกแล้วละเขาบ่ยอมใส่เนาะคาลีลาอยู่โอ้ยดอกบักเมงต้องแนะนั่งเลยตอนนี้แล้วก็ที่ไปไอ้ดิวตายไอ้เมฆก็ไปวันเดียวไอ้เมฆก็ยุดอีกแล้วพอแสงใส่เอาขนาดไหนสมมติเราอยากมาให้เหลือเกตไอ้เมฆเนาะเอามาข้ามไปฝั่งนั้นประจำปะเดี๋ยวทิ้งไว้เดียวดายกับความสิ้นหวังรถจะออกยังไงโอ้ยข้ามไปเบิดละปะเดี๋ยวเอาพอแซงพอไปว่ะคือสิเหลือเด้เขาก็ไปเมฆละเบิ่งคักละเป็นพี่เฝ้ารถไอ้เมฆยังจับไปอีกอยู่จับกล้องที่ดีอย่าดอกคนเป็นสร้างอันนี้ซ่อมมือถือดิให้เพื่อนนำเข้าให้เพื่อนซ่อมเอง
บ่เด่นอย่างใดอันนั้นบ่ได้มีอันน่ะบ่แม่นอีหยังเด้เพิ่นอยากลิ้นน้ำอันนั้นเบิ่งคักละเอาอย่างอันนั้นคู่ขึ้นไหลไปไกลแท้ อันอยากข้ามไปช่วยอันเอาปลานี่ก็ส่วนหนึงแต่ว่าอยากลิ้นน้ำหลายกว่า โอ้ยเนาะเอาเฮ็ดไปเอาก็ท่านิดนึงเดี๋ยวตัวว่าสิไปยืมส่วนเขามานะทุกคนสิไปยืมส่วนเขามาและสิมานะหาวิเชียบรถออก คือจะได้ขุดแหละทุกคนบ่ขุดคือสิบ่ได้เนาะโอ้ย2 เดือนแล้วรถคันนี้คาเนาะเอามานำทางเขาแล้วกันแล้วแรกๆนะหลายเรื่องหลายใจเนาะทุกคนมันไล่เลยวันนี้ไล่หมอกสีคว่ำเลยในบ้านแห่แต่ว่าเป็นผู้ประสบภัยฝนกระตกอีกวันนี้เอาเลยแห่ข้าเจ้าไปบ้านแห่ก่อนรถจึงบ้านน้ำลังเนาะถ้าฝนมันหยุดก่อนตอนนี้รอฝนหยุดก่อนเป็นยังไงข้างพี่เบกเป็นยังไงบ้างครับ สนุกสนานแต่ว่ากระส่งก็ไอเกตแล้วอยากมาอีหลีใช่เอาขนาดพูดอยู่พูดอะไรไอเกตจีโดคือว่าเลยเนาะเซียนเนาะเซียนหาปลาเด้พูดนะเขาได้ไปเกตติดแล้วน่ะโอ้อยู่นั่นไปเกตได้ปลาแล้วได้2 ตัวเห็นเดี๋ยวนี้เท่าที่เห็นมี2 ตัวเบิ้งตอนนั้นเขาวานที่นี่แหละแล้วเขาเบิ้งพวกมันนี่แต่เราเที่ยวบนวิต่อบ่ได้บัดแล้วเขามาบัดนั้นที่จริงก็ไปฟังนั่นแหละไงเนาะสบายเนาะแต่พี่เมฆพายเรือน้องชีนั่งล่ะเขาไปเอาส่วนฮะไปได้แต่ว่าสิพายกลับได้บ่ล่ะวิดีโอให้เราแน่หัวทุกคนนิดอยู่เด้อได้ป่าอยู่เด้อทีมงานเราแห่ตัวย่อยได้ป่าอยู่เด้อเนาะพูดนะพี่เมฆกะข้ามไปท่าอยู่พูดหลักแล้วตัวสายคอนเทนต์นะนี่ สายคอนเทนต์โอ้แต่ว่าโทรศัพท์เราซูมคักเว้ยว่าแล้วเนาะกล้องมันต่างกันตื่นทุกคนเลยเบิ่งแม่โอ้ตายไหมไม่ได้เลิกนะจมน้ำตื้นซื่อๆอุ้ยสำนีตายเขาเบิดวันนั้นเกิดซาดว่าเป็นโฟตายโอ้หน้าก็ตายหลังก็ตายก็ย้อมกันเลยเนาะโอ้ก็ได้ดีล่าก็ใส่ได้แรกแล้วก็แล้วโอประมาทปกติกับบุคิดมันสิลมไว้แบบนี้มองนี่เนี่ยบ่แม่นดอกมองกันนะตรงว่าตัวควายเขาไม่ยืนหลายมาเลยน่วมเลยอ่อนๆลีลากับติดโฟไฮมาแต่แรกแล้วก็แล้วติดลีลาอยู่เคยลีลาแบบนี้แหละติด2 เดือนแล้ววันนี้ทางมีแต่เสียงนี่ชิวเสียงละโอ้ยตายแล้วนะฝนกันก็นำไปโอ้ป่าดินตอนว่ากันคนมาเบิ่งงานต้องมาแล้วที่ได้หลายวันไหนสภาพส่วนกับบ่มีหน่วยนี่แต่คืออยู่ได้แบบนี้นี่เอาทั้งข้างนี่ออกน้ำคนกระซีเซาละเดี๋ยวเซาสิเดี๋ยวช่วยกันตัวกระซีเอานี่อย่างมาช่วยเนาะตัวแบบคนล้างมือกับบ่มีเดี๋ยวสิได้ขึ้นรถนี่นะปัญหาคันมันเปื้อนนะ
สั่งที่สุดกับรถคานี่แหละยีลากับติดโฟแต่แรกก็แล้วเนาะเอ้ยบุน่าพลาดเลยเมื่อกี้มาฮอดบอลนี่เห็นยุบเขาอ้วยเริ่มเล็งละเล็งนั่นเลยก็ยังคาอยู่คืออยู่ดีล่ะเดี๋ยวเขาแปลงสีด้านกันทุกคนเขาแปลงสีด้านแล้วก็สิมาลุยน้ำกันเนาะฝนมึงลักษณะฝนฝนเริ่มไปแล้วดิฟ้าเริ่มเปิดแล้วทางนี้มันไปตกทางนั้นแทนปุ่นมันไปพุ่นแทนมันไปทางบ้านพุ่นนะอันฝนตกนี่อยู่นี่สิเห็นก้อนโมมันลงส่วนทางนั้นยังบ่เซาไปเกตไปใส่ละนี่ฝนเซาละได้อยู่ไอเที่ยวฮะใหญ่ปะใหญ่ซ้ำใดขาบอกออโต้ที่จริงๆตัวก็อยากไปอยู่ก็แต่ว่าได้ขับรถกลับเนาะมันเคยเห็นมีงมเปื้อนกะยังไงแล้วเนาะเดี๋ยวสิหาไม่ไปขุดซอยเพิ่นก่อนออกขี่ล้อยังขี่ไล่รถขึ้นได้แล้วก็มีแหงละสั่งในรถคานี่จะไหนพระให้ต้นตาลเอารถวิโก้มาดึงบ่ป่ะยานอยู่เด้อเพื่อเลยทุกคนของแท้ละเด้อวันนี้เอาทายให้ไอทิวนี่ตัดเข้าเพื่อนี่ที่จริงเขาก็อยากปักข้ามไปก่อนแต่ว่าโอ้พี่ลึกแท้มันหลายโตเด้น่ะไอทิวระวังงัวต่ำเด้อระวังงัวตามพุ่นควายอะไรบัวระเบิงวิวอ่ะนะแสงแดดส่องไอ้เมฆเบิ่งระเบิงอยู่กล้องเจ๋บ่สุดยอดเลยโอ้ยจะข้ามไปทำเขาไปแต่รถกระคาอยู่คาใจอยู่นี่โอ้นาชีวิตบักโตยจีไว้บัดนี้เทิงขอนได้ปลาหลายอันใดเต็มมักหินวะปลาได้หลายเลยตั้งเลยปลาที่ไม่รวยหน่อยเริ่มไหลออกแล้วบัดนี้เอาไอทิวเจ้ากระใจป่าไอทิวป้าไอติงเฮ็ดพิลึกพิโลแท้หมูสร้างไปเงืดไหลขึ้นผาจ้องยังได้ย่างหันบ่สร้างไปว่าซะคุณอ่ะป้าโอ้ยทันเสยนั่นแหละจับป่า2 มือน่ะโอ้โหของแท้เริ่มมวนได้บัดนี้เริ่มได้ปลาเริ่มมวนได้บัดนี้นะที่จริงตอนตะเว้นกำลังสิตกดินอยู่นี่นะโอ้ขุดซิวฮะของแท้ไอทิวเอาโทรศัพท์ไปนำมืดเลยเข้ากระทายได้ไก่พอได้ทุกคนเลยปัญญาเสียรถขึ้นกันยังพอได้เลยตอนนี้แต่ว่าถูกได้งูบอกพี่เมฆทั้งนี้โคตร4 โคตรได้เลยไปถ่ายกับรถที่มันกำลังติดไปบรรยากาศดีอยู่แต่รถติดลมแสงได้ขนาดในยามนี่นะถ่ายรูปนะน้องเคยมาถ่ายรูปแสงงามแสงมันตั้งงามมันเนาะโถสุดได้เลยพี่เมฆมาโทรศัพท์มาทางนี้งามกว่าโอ้ของแท้ปะใส่โซ่ได้ด้วยหน่อยนึงนะแต่เวลาโซ่หลายเดี๋ยวมันสีดินตกน้ำ
กไม่ได้แล้ว ว่าตัวบ่ โดดแห้งเลย เอาว่าเสือกนี่ วันม่านปีกายเลยเนี่ยโศกนี่ โศกนี่หมานให้ก่อแต่ว่าเฮ้ยมันบ่มีหยังคาเลยเนาะมันบ่มีตัวคาเลยแถวนี้แถวนี้แหละคือว่าเคยมาเฮ็ดแล้วหมานสุดๆเลย หมานสุดๆกับบ่นี่เลยเนาะโศกนี่ บีดมันก็เสียดายมันนะแต่ว่าแล้วโศกหมานดิมันได้วันนั้นพอได้ปลาน้อยเนาะเอาฮะ สอดซื้อรถอันเล็บกินแล้วเมื่อกี้ สิเป็นยังโอ้ยสิมีสาวจะให้ลิ้นเด้ ต้องไปหนีตะโกนน้อยหมดโอ้แต่มันรถคันนี้ผมมากผมเศร้าเลยตัว นี่เห็นว่าคายแล้วก็แล้ว เป็นยังไงวะพอซื้อรถนี่จะสร้างคันเลยคันนี้คันที่สร้างมันซ่องคันมันบ้านผู้สร้างมันน่าเกิน คันนี้ประมาณนั่นบ่ ยังกูมีผู้สร้างซ้อนไทยล่มเลย อย่าอะไรพอไปหรอกตัวนะตัวนี้ก็ลงละ ตามไปนี่เลยยังมีผู้สร้างซ้อนไทยเป็น มาเอาเสือกแม่มาเอาเสือกแม่โอ้ยดีบ่ลงเราบันไลรถไปลงเราเป็นเรื่องรถไปล่างตีนนี่ใส่หูวันนี้กดเกลือไปก่อนขึ้นง้อตอนยังไปกลับไปหารถเด้เมียนเด้ต่อทั้งหน้าหันพี่เล็กพี่โลโอ้ตอนได้ซอกล่างตีนแล้ววะ ผมเบิ้ลอย่างนี้เราเป็นจักรวงอันนี้ครับตอนทำแบบกว้างเราครับผม แมนจือไปเด้อไก่โซกมาหน่อยนึงแต่ว่าแถวไก่โซกมาหน่อยนึงได้อยู่2 บาทโอ้ตีนมื่นพดบัดนี้วาแล้วนะบัดใดบัดนั้นนะบัดนี้นี่นะโอ้ยอยากไปหาเขาเด้ว้าจักโตฮะน่ะวาแล้วนะบ่มีพลาดบัดนั้นนะโอ้ของแท้เลยล่ะของแท้วะโอ้แสดงว่าไม่ซิดเบ็ดก็ได้แล้วได้นี่เนาะคักมาคุ้มค่าอยู่มือนี่ถึงสิรถสิคาให้ต้นตาลมาลากกับคุ้มค่าอยู่ มาแล้วสิมาเบิ่งน้ำกันทุกคนเนาะถ่ายต้นตาลมาดึงรถก่อนให้ต้นตาลมาแต่เฮือนพุ่นนะมาดึงรถว่าเฮมันขึ้นเนาะโมไหวดันกันอยู่นี่ตายเลยหารถมาดันดีกว่าเอาอีกวันนึงว่าอยู่หันน่ะบอกว่าบัดเดียวเบิดเขามั่นใจโอ้ยไอ้บได้ติดโฟแต่แรกคุณนะตลอดคนบ่เฮ็ดไปตานเฮ็ดไปไอ้กระเสี่ยวคือกันเดี๋ยวสำรวจหนทางก่อนโอ้ยเนาะเฮ็ดจะได้วะเนาะไอ้กระเสี่ยวดิไอ้พ่อบอกว่าไอ้บ่เห็นว่าไอ้เอิ้นใส่เป็นยังเราบริษัทไซโลก็ไปได้แล้วบ่โอ้เบิ่งล้อทั้งหลังตัวก้อนเซโลก็ไปได้นะตัวเบิ่งล้อทั้งหลังสะก้อนเฮ้ยเบิ่งหาทางสัตว์ออกก่อนเลาะน้ำทางนี่มันแข้งอยู่ได้ทางนี่ก็เสียวเลยโอ้ยเราบกล้าครับป่ะเว้ยเสียวละไปแม่ตันเข้าไหมบมันนักแต่บอนี่ซื่อพยายามเลี้ยวไปทางนั้นเอาออกไปทางนั้นแหละจึงเลี้ยวกลับมาพี่แต่มันนักแถวนี้บ่มีหญ้ามีอย่างเลย
รถก็ได้ ไปแม่เฮียนขับรถมาน่ะโอ้ยย่านเลยเนาะขี่ย่านมาคาซ้ำซองนะ ใส่ลูกค่อยล้างไปเลยไป ใส่แล้วเข้าน้ำทางเด้อเข้าทางเก่าเด้อไปแล้วกลับทางโลไฮใส่เล็กบ้างค่อยใส่เนาะ ไอ้บอกว่าใส่โลไฮเข้ามาแต่แรกรถฮะ ใส่โลหะยังพูดใส่เล็กบ้างก็ใส่เล็กบ้างค่อยใส่เลย ได้จบแต่สิเว่าให้กันคักกันเนาะก็เอาแห่ไปวานจนเขาไม่เขาได้ป่าคักๆพุ่นน่ะ เอาไปได้แค่มาเลย ผมมาอยู่แห่พวกกันกะซี่เลยเนาะแต่ว่าโบเมนโฟโลนะโบเมนเขียนโบได้ใส่ตัว LO นะใส่ซะโอ้ตายอันตรายเสี่ยวเราได้นี่มาฮอดนี่ก็เสี่ยวเลยได้นี่มาฮอดนี่ก็เสี่ยวเลยได้ตันมีความเสี่ยงเลยได้นี่นะตายมาฆ่ามันกันเบิดซองนี่ซะอวสานเดี๋ยวนี้ป้าทุกมือจนสั่นบอกเลยบ่มีแห้งเสียอย่างดอกมือแรงนี่ให้สิไปกินพันปูพันป่าโอ้ยโธ่คือสิบ่มีแห้งดอกมื้อนี้ที่จริงคันว่าอันน่ะเขาแปลงดีๆนะเฮาอันน่ะเฮาเหยียบแล้วค่อยๆซุกหนีไปเดียวดีกว่าเอารถดึงอีกเพราะว่ารถอันนี้มันก็บ่มีแห้งดึงของมันอยู่ดีเดี๋ยวเฮาเอาเสือกออกแล้วเฮาลองแปลงทางแล้วลองยู่บัดนึงเนาะดีแท้ท่าเขาก่อนก็คือสิดีไปแต่เขาก็คือสิคำโซสิมาป่ากำลังได้น่ะเขาก็คือสิบ่อยากมาเบิ่งหั่น เอาล้านเอารถเขาออกก่อนปลดเสื้อแปลงคุดคุ้มคุดห้องเดียวส่วนคุดเป็นเลวมันเป็นเลวให้มันเป็นฮอตที่นะฮอตว่าแข้งมี บ่กับบ่ขุดหลายปานนั้นขุดหลายมันแห้งลม บ่คุดให้เป็นเลว ให้มันป้นนี่ในนึงให้มันแบบว่าบ่ให้มันแบบว่ามันขี่ม้าแล้วบ่ให้มีแนวตันทั้งหน้าน่ะ ดึงรถนี่ก็ได้มันดึงมันก็ สวยอยู่เนาะ โยขึ้นมาฮอตปีแหละเสื้อมันคาดซื่อเสื้อมันรุด เชือกมันหลุด ก็ไปแล้วเป็นเจาะเอี่ยมส่วน เงิดงอบัดอันนั้นเด้เนาะบัดไปส่งเนาะยาวทีรถไปส่ง ไปอยู่ห่างป่าจะมันหลุดเนาะโอ้พักกันอยู่ห่างป่าสร้างเฮ็ด แต่งเตียนโมเมนต์ มาน้ำรถอันนั้นเดิมยาม เชื่อตุปึ๊ดเชื่อเลย แท้บอลยู่มีบ่ยู่ไปยู่ได้มันสิได้อย่างเนาะ อยู่ว่าสาม ธรรมดาก็ยู่ท้ายมันเลยไปลอย เอาเฮ็ดนาทีพุ่งมันสีไปแล้วธรรมดา โอ้สำนีตามเบิ่งซื้อมันกับบนนักเฮงเลย ดินมันโบล่มนี่มันเพิ่งอ่านอยู่อันนี้ดินมันล่มมันมึนเล็ด บาดแปลงเราแล้วนี่เหยียบคันเร่งค่อยๆไปบ่ต้องแบบฟึดนะไอ้สิยู่ตัวไปครับ เนี่ย ไอ้สิยู่ท้ายเอง ข้างก้มเลยบอกน้ำมันหิวป่าได้ก็ พุ่นนะแล่นไปใส่หวนได้หลายเติบได้หั่นพุ่นนะจนว่าแกล้งแขน ไม่เหมือน ไอ้ทิว นั่นน่ะ สิกลับมาแล้วบ่เลยจังได๋หั่นยุ่งเลยเฮามึงตะเว้นก็สิตกดินล่ะขอเวลาตะเว้นอีกจักชั่วโมงนึงห่างป่าจะหลุดอยู่ห่างป่าโอ้ตายโอ้เป็นยังไงวันไหนดอกอันนี้ตบคืนก็ได้ละยู่เป็นจังหวะแต่มันต้องเหยียบค่อยๆเหยียบคาดนะ1 2 3เป็นจังหวะรถอันนี้เวลามันฟรีเหรอแห้งมันลงเองนะรถอันนี้ข้อเสียมันนะมันบเหยียบคาดแล้วมันแล้ววับมันบ่ไปเลยจนนะนี่ล่ะโอ้โหที่จริงกำลังแรงกำลังได้ก็ป่านะแห้งแรงแห้งได้ ผมก็มารุ่นซอยซูนี่แหละว่าจะเอารถขึ้นได้บ่เดี๋ยวนี้ผ่านได้แล้วแต่รถยังไม่ได้ป่าหลาย ตอนนั้นหันกำลังแบบตะเวนตกดินนี่แหละมันป้าถูกป่าจากมาได้ใส่ นี่ไปแน่น แง่อันคนวันแห่นะค่ะ นี่คือง่ายเลย คักอยู่นะเกือบกลางคู่แล้วไอ้ติงกับไอ้เกต โอ้หนักเติบแน่ จากโลหัน คือว่า
บุรุษ4-5 โลแล้ว ฮอดบ่ฮอดบ่ แท้ไปเข้าทางอันนี้ขึ้นก่อนไป โอ้ยออกจะได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่ออีเม กดทุกจ้ะ แล้วบ่ยาบ้านมีแต่ได้ปาดแหละว่าแล้วครับว่าอันนี้มันดึงบ่ได้อันนี้ได้อยู่อันนี้น่ะสด แห้งเฮ็ดแห้งซ้ำ แต่ละคน โอ้ ตาจนเฮีย ก็ดิเอาแม่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วทุกคนเอ้ยใส่ตัวเอามาจอดทันแล้วเดี๋ยวนี้ขนาดรถจักรยังฟรีทุกคนในเบิ้งหอยรถจักรหอยมอเตอร์ไซค์ ไปกันจนบ่ได้เขาเร็วเด้ขอบใจเด้อตาลเด้อขอบใจเด้อก๊อฟระวังตกได้ก๊อฟเว้ยหาเรื่องในรถให้ว่าฟรีน่ะตายแล้วที่ได้มาปัวกันนี่แล้วนี่โอ้ไปทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าทุกคนปลาได้ลายอยู่เนาะสมควรอยู่ที่จริงตอนเฮามาเอาเฮ็ดจนค่ำเนาะจนว่าใต้ไฟเอาบุญน่ะซ้ำนี่เลยป่าแห้งได้ ตัวนี้ก็อยากไต่ไฟเยอะแต่รถมึงบ่ออกจากขุดต้มจักเทื่อก็เลยต้องได้ข้ามมา ไฟข่อยมี ข้าม วะ มาปุ๊บนี่ ไฟออกมาเรียบร้อยแล้วคันโมเมนต์ไอทิวมานี่เรียกวับเนาะโอ้ขอบใจเด้อไอทิวเด้อขอบใจหลายๆอยู่มาเดียวแล้วมาขึ้นเลย ไปเจอกันคลิปหน้าทุกคน เ